เราพามาดูรถที่หายากก็มีของคุณคิมพอมาพามีโอกาสได้สัมภาษณ์เขาด้วยเฮ้ยไม่จริงยูไม่จริงเหรอยูโกหกประเทศยูอ่ะยากจนแต่ประเทศยูรถหรูประเทศไทยอ่ะในแท็กซี่ส่งพิซซ่าครับ อ๋อเด็กส่งพิซซ่าครับโอ้โหนี่คือสีวันออฟเลยสีนี้เราจะใช้ได้คนเดียวคนอื่นจะใช้ไม่ได้เด็ดขาด ฮะจริงหรือเปล่าทะเบียนไว้เลยครับผมวันแรกที่ผมซื้อรถคันนี้ภรรยาผมโกงมากเลยซื้อ3 คันไปประมาณ1,100 ล้าน1,200 ล้านอ่ะเนี่ยขอซื้อกระเป๋าใบละ15 ล้านพี่คิมไม่ยอมซื้อให้หรือเปล่าซื้อแล้วครับซื้อแล้วครับคันนี้คือโรลส์รอยซ์แฟนทอมที่แพงที่สุดนะครับมาหลายคันแล้วครับโรนัลโดยังไม่ได้เลยนะใช่ครับถูกต้องใช่ไหมคอลเลคชั่นผมน่าจะเยอะกว่าเขาถ้าเมื่อก่อนใครรู้ว่ามีออโตเมตอนในบ้านจะโดนประหารชีวิตเอาหรอแล้วเอาเขาหวังรายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคายเด็กๆไม่ควรดู หรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วย ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวยสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ What the Fast ครับวันนี้เราอยู่กันที่มอเตอร์โชว์ตามสัญญาครับเราพามาดูรถที่มีเจ้าของแล้วนะครับเขาเอามาโชว์ในงานนี้นะครับก็เป็นรถหายากก็มีของคุณคิมพอมาพามีหลายคันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีโอกาสได้สัมภาษณ์เขาด้วยเดี๋ยวเราพาดูก่อนไหมไปดูรถในงานก่อนได้เจอคันแรกนี่ SVJ รู้สึกว่าจะเป็นคันที่เราเคยรีวิวในรายการ What the Fast ไปแล้วซึ่งตอนนี้มีคนไทยทำรุ่นนี้เลย SVJ มาอย่างเงี้ยในราคา 500,000 บาทเป็นไฟเบอร์ทั้งคันแล้วทำมาแบบมิเตอร์แม่งเหมือนเลยแต่โลโก้ข้างหน้าไม่ใช่เป็นกระทิงเป็นรูปคิงคองก็ขับได้จริงโด่งดังในโซเชียลมากตอนนี้เพราะว่ามันถูกเป็นคนไทยด้วยใช่นี่ SVJ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มีอะไรบ้างในฝั่งนี้น่าจะเป็นรถของคุณคิมทั้งหมดแหละกูว่านะฝั่งนี้นะอันนี้ก็เป็น SVJ ตัว Limited มี63คันฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ขอถ่ายสัมภาษณ์คิมหน่อยได้ไหมได้เลยครับโอเคมีหลายคำถามอยากถามคิมมากเลยว่าการสะสมของคิมเนี่ยการสะสมรถแบบนี้เนี่ยเรามีแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับต้องบอกว่าตอนผมอยู่ที่ต่างประเทศครับตอนเรียนอยู่เนี่ยโดนต่างชาติเขาถามทีมยูเป็นคนมีต่างประเทศยูใช่เปล่าผมบอกว่าใช่ประเทศยูมีไหมพวกเนี้ยเฟอร์รารี่ลาโบกินี่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรดูถูกเลยบอกว่ามีแต่มีไม่เยอะเพราะว่าภาษีบ้านนาย300%กว่าแล้วซื้อที3,000 กว่าเฮ้ยไม่จริงยูไม่จริงเหรอยูโกหกประเทศยูยากจนประเทศยูไอไปรีเสิร์ฟแล้วรถหรูคือ Mercedes-Benz BMW Audi อะไรอย่างเงี้ยรู้จักซีคาร์ดเปล่าประเทศไอประเทศยูรถหรูประเทศไอในแท็กซี่ส่งพิซซ่าครับเด็กส่งพิซซ่าครับโอ้โหแต่ก็เรื่องจริงนะพี่ขิงเขาพูดเรื่องจริงมันก็มีเจ้าของร้านที่ใช้แบบซีคาร์ดสเปคต่างเพราะส่งพิซซ่าเองในเมืองก็มีก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องมีรถพวกนี้ให้ได้แล้วแบบต้องให้เขาที่เป็นคนผลิตอยากให้เขาบินมาดูที่ไทยว่าเฮ้ยเรามีนะไม่ใช่เราไม่มีจริงๆการเราซื้อรถพวกนี้คือการลงทุนด้วยเพราะว่ารถพวกนี้ราคาขึ้นหรอกที่พระเจ้าน่าจะทราบใช่ครับอย่าง Aventador SVJ 63 Roadster คันนั้นนะครับตอนนี้เมืองนอกก็เกือบ2 ล้านเหรียญ US แล้วก็คือราคาจะข้ามภาษีเราแล้วครับเพราะคันนั้นมันเป็นยูนิคอร์นของซุปเปอร์คาร์ครับมีแค่63คันในโลกใช่ครับผมแต่ว่าคันนี้อาจจะไม่ได้ยูนิคอร์นทีเดียวของไฮเปอร์คาร์แต่เซียโรเซอร์ไปแล้วเข้าตัวแล้วเรียบร้อยบูกาตี้ดีโวพวกนี้เข้าตัวแล้วคันนี้เรียกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์เต็มไปหมดเลยมีแต่คนแชร์ภาพตั้งแต่อยู่บนรถยกที่ขนส่งมาที่งานนี้อยากให้เล่าถึงคันนี้หน่อยว่าแบบทำไมถึงเลือกสีนี้และสีนี้คือชื่อของเขาคือสีอะไรครับเนี่ยสีนี้คือชื่อผมเลยครับคิม AP1 Ivory นี่คือสีวันออฟเลยสีนี้เราจะใช้ได้คนเดียวคนอื่นจะใช้ไม่ได้เด็ดขาดจริงหรือเปล่าทะเบียนไว้เลยครับผมเอาเหรอใช่ครับผมคือจริงๆลาโบจะถามเราว่าทำออกมาเสร็จคุณยินดีจะให้ใช้สีนี้กับลูกค้าทั่วไปเปล่าถ้าใช้ปุ๊บเขาจะเอาไปลงแคตตาล็อกให้คนใช้ทั่วโลกกว่ามันจะได้สีนี้นี่คิมต้องทำยังไงไปอยู่กับช่างเพื่อผสมสีผสมสีแล้วให้เขาเอามาเทียบให้ดูว่ารถฉันต้องเอาเชดดิ้งนี้สรุปวันที่รับแจ้งโรสเตอร์เราก็สรุปในห้องประชุมในห้องรับรถเลยว่าเอาสีนี้ซึ่งผมจะบอกว่าลาโบกินี่จะมีสีเวอร์เดสิงซึ่งมาจากสีของคิดสิงเนี่ยเป็นไดเรคเตอร์มีเวเนโนคูเป้เทาคาดเขียวคันที่3ของโลกมี3คันในโลกและคิดสิงเนี่ยจะมีเวโนโรสเตอร์สีคิดสิงเลยก็คือชื่อของเขาเลยเราก็เลยใช้ชื่อว่าคิม AP1 ทีแรกพยายามจะใช้ชื่อว่าคิมเกี่ยวกับประเทศไทยคิมไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบดาราหนังที่ไปอยู่อเมริกาที่แบบเล่นหนังแบบ
บูล้างผ่านนะพี่ที่เมืองนอกบูล้างผ่านแบบอย่างนั้นหนังอย่างนั้นนะครับ อ๋อโอเคหนังเอ็กหนังเอ็ก เหมือนแบบว่าคิมไทยอย่างเงี้ยเฮ้ยอยู่เล่นหนังอย่างเงี้ยเปล่าไทยแลนด์ก็ไม่ได้ เพราะว่า มันยาวไปหน่อย มันล็อกไม่ได้ใช่ครับมันยาวไปมันลงไม่ได้ แต่ถ้าดูด้วยตาของจริงเนี่ยมันจะเหมือนสีไข่ไก่นะเนื้อ สีงาช้าง สีงาช้าง ครับผม สีงา แต่ ช้าง เข้มขึ้นหน่อยครับเป็นออกครีมหน่อย ทำไมถึงเลือกสีนี้ล่ะเพราะอะไร เพราะว่าสีเนี้ยมันเป็นสีที่แบบว่าคือคูทาเนี่ยครบรอบ 50 ปีเขาถึงทำคันนี้ขึ้นมาใหม่ ซึ่งผมจะบอกว่ามาเซโลแกล i นี่เนี่ยทำเมื่อ 50 ปีที่แล้วท่านเสียชีวิตไปสัปดาห์ที่แล้วครับ 85 ปีมาเซโลแกล i นี่เนี่ยคือผมต้องการว่า 50 ปีเนี่ยต้องการเป็นแบบย้อนยุคทำเป็นคลาสสิกเลยสีเนี้ยมันเป็นสีที่แบบ forever ร่วมสมัยต้องออกเป็นโทนนี้ครับผม แล้วลายเซ็นเหรอฮะลายเซ็น ลายเซ็นข้างในครับมีของสเตฟานมิคเคอร์แมนนะครับผมมิชาโบเก้นะครับดีไซเนอร์แล้วก็ CFO นะครับคุณฟอร์กินี่นะครับแล้วก็วาเดโนบาโบบีนะครับนักเทรนรถเบอร์ 1ของ Lamborghini ครับผม มาดูดีเทลต่อ ครับผม กระจกข้างนี่มันเป็นคลิปสีทองไหม อันนี้คือได้ไอเดียจากบูก a ต t ครับเวลาเราไปบูก a ต t เนี่ยเขาจะบอกว่า 3 สีเนี่ยคืออะไรกันคือคอนเซ็ปต์บูก a ต t ซึ่งบูก a ต t เนี่ยทำเป็นรถแบบจะออกสไตล์หรูแล้วก็อยู่ลองเทอมตลอดการ เราจะใช้แค่ 3 สีกับคันนี้ คือสีครีม AP1 Ivory สีทองแล้วก็สีดำก็คือเราใช้คอนเซ็ปต์แค่3สีรถคันนี้จะดูแบบ คลีนมาก ตลอดการ ล้อล่ะครับล้อทำไมเราถึงเลือกเป็นสีทองมันต้องสีเดียวครับจริงๆอ่ะครับกระจกข้างกับล้อเนี่ยสามารถเป็นทองปัดหน้าเงินได้ แต่เราเอาเป็นทองซึ่งเมืองไทยอีกคันหนึงเนี่ยจะเป็นสีเหลืองและเป็นทองปัดหน้าเงินหมดทั้งคันเลยครับแต่เราเลือกให้เป็นทองหมดเพราะว่าเราต้องการความเอเลแกนต์เพราะว่าด้วยล้อเขาดีไซน์มาอย่างเงี้ยเราทำเป็นทองปัดหน้าเงินเนี่ยผมว่าไม่เข้าคือรถคันนี้พิเศษยังไงคูถาจริงๆอ่ะกดเลือกออปชันได้เหมือนอเวนทาดอร์แต่คันนี้เราทำเหมือนที่โรเตอร์คือเป็นกระดาษเปล่าเลยเป็นแค่โครงรถแล้วเราเพ้นสีเองเราเพ้นดีเทล เองเลย ใช่ครับ เราต้องไปนอนคิดก่อนไหมเฮ้ยเอาสีอะไรดีเอาตรงนั้นอย่างนี้ ก็บ เอา อก ต ว่า รง คิ นี้ ด อ หลาย ย่าง วัน นั้น คืออันนี้ก็บอกว่าชิปดีไซเนอร์เนี่ยก็คือมีภรรยาผมคุณเนยสุภาพวดีพรพาป๋าแมนรักแมนไทยแลนด์แกจบดีไซน์รถมาแล้ว แล้วก็ทีมงานของภรรยาหลายคนเลยครับ ไม่ใช่คนเดียวคิดนะครับต้องมีแบบดีเทลมีอะไรมีชื่อมีตามจำตระกูลมีอะไรอย่างเงี้ยธงชาติไทยจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคันมีธงชาติไทยหมดนะ ล้อคันนี้อยู่ตรงไหนคันนี้ อ ตรง ยู่ ไหน ตรงคนขับเนี่ยครับเพจนะครับ ตรงเพจคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมตอนที่ยังเป็นพีอาร์โรสเตอร์เนี่ยวันแรกที่คอนฟิกูเรชันเนี่ยผมบอกว่าเนี่ยเราคิดอย่างแรกเลยไฮเปอร์คาร์ลาโมนี่ได้เสร็จต้องใส่ธงชาติไทยผมบอกว่าเขาใส่ธงชาติไทยครับเขาไม่ตอบว่าได้ไม่ได้นะเขาสูบให้ดูบอกว่าเนี่ยเห็นไหมธงชาติอิตาลีนะแล้วเอาออกไม่ได้นะคือไม่ให้เราใส่นั่นเองแต่ตอนหลังก็ใส่จนได้เพราะคนนั้นเขาลาออกไปแล้วจากโรงงานตอนนี้ไปโรงงาน Lamborghini ทุกคนรู้จักคนไทยแน่นอนแล้วผมเลยบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบอาจจะก้าวเล็กๆนะครับแต่ว่าเป็นก้าวใหญ่สำหรับพวกเรามากเพราะว่าการที่เขาพิจารณาใส่ธงชาติลงไปเนี่ยยากนะครับผมยากจริงๆนะครับผม แล้วคันนี้มีอะไรพิเศษอีกไหมครับ พิเศษนะครับพิเศษผมก็ทั้งโรลส์รอยซ์แฟนทอมเทมปูสและคันนี้ครับเจ้าของเป็นเจ้าของที่เด็กที่สุดในโลกของโรงงานของโรลส์รอยซ์และลาโบกินีทั้งคู่คือลูกสาวผม6 ขวบอันนี้ก็เป็นเจ้าของคันนี้ครับ อ๋อเหรอลูกสาวเราเป็นเราใส่ชื่อลูกสาวไว้ใช่ครับแล้วคันนี้ตอนรับครับเชิญคูราจิโอพากานี่มาด้วยคือเจ้าของแบรนด์พากานี่มาด้วยครับเพราะว่ามิสเตอร์พากานี่คูราจิโอพากานี่เนี่ยเป็นคนที่เคยทำงานอยู่ในโรงงานลาโบกินีครับแล้วก็เป็นคนปิดฉากไฟนอลเอชั่นของคูราทเป็นชื่อเป็นเซอร์ซารี่ซึ่งแบงคอกมอเตอร์โชว์ของผมสำหรับผมผิวพรรณยังไงตอนผม5 ขวบผมมาสวนน้ำพรกับคุณพ่อซื้อโมเดลลาโบกินีคูราเป็นชื่อเป็นซารี่ซึ่งดีไซน์บายคูราจิโอพากานี่ซึ่งผมเป็นคนเลือกแล้วหลังจากนั้นผมก็เลยไล่ตามทั้งลัมโบทั้งพากานี่ทุกวันนี้ครับแล้วเรามีคูทัชตัวออริจินตัวเก่ามีไหมเพราะว่าตอนนี้ต้องรอแก้กฎหมายครับเอามือ 2จากเมืองนอกเข้ามาได้จะมีครับเพราะเมืองไทยคูทัชมีอยู่3 คัน2 คันเป็นของผู้ใหญ่ท่านไม่ขายอีกคันหนึ่งเนี่ยสภาพอาจจะยังไม่ได้แล้วคันนี้ก็คืออย่างที่บอกคันสุดท้ายของโลกทุกคันรถคันนี้คันที่112ครับจาก112คันนี่ก็คันสุดท้ายเหมือนกันใช่ครับคันนี้สุดท้ายชัวร์เดือนโรเซอร์ก็19 คันต้องสุดท้ายชัวร์คืออยากรู้ว่าการที่เราซื้อรถมาเพื่อเก็บสะสมหรือว่าเป็น investment นะครับผมเราต้องขับมันไหมขับไหมหรือว่ามันต้องห้ามไมค์ขึ้นเลยไมค์ขึ้นเยอะไม่ดีไม่ควรแต่ไม่ขับเลยก็เราก็ไม่ได้เสพมันคือเราต้องเสพมันหน่อยแล้วรถไม่วิ่งก็พังไฮเปอร์คาร์ลาโบกินีอ่ะตัวนี้คือตัวเริ่มต้นผมเลยครับเพราะคันอื่นจะแพงกว่านี้หมดแล้วก็คือจะขับคันนี้เป็นรถโชว์เลยแต่อย่างที่โรเซอร์อาจจะขับไม่ได้เพราะไม่มีหลังคาฝนตกเราก็เรียบร้อยแดดออกเราก็เรียบร้อยเหมือนบูกาตี้บิสโซก็ไม่มีหลังคาแล้วก็ทำมาจากผมแล้วเราจะได้ขับถ้าอยากขับแรงๆจริงๆบูกาตี้โบลิสผมแรงแน่สนาม
SSI CVT-12 Lamborghini แรงแน่นอน ครับ SC63 แรงแน่นอนพากันที่ Fuera Level แรงแน่นอนนะผมอยากจะบอกว่าไฮเปอร์คาร์อย่างเงี้ยคือรถถนน แต่ไฮเปอร์แท็กคาร์คือรถสนามแต่ไฮเปอร์แท็กคาร์จริงๆราคาอนาคตอ่ะจะขึ้นแรงกว่าไฮเปอร์คาร์ธรรมดาเพราะนี่คือราคาจากระเบิดเลยครับ อย่างนี้ถามนิดนึงว่าแบบเราเนี่ยต้องมีพอร์ตยังไงเข้าถึงขายให้เรา เพราะว่ามันเป็นรถที่มันหายากมากๆเงี้ยเขาต้องดูอะไรบ้างแบบ เขาจะดูเลยว่ารถเราในพอร์ตมีอะไรบ้าง อ๋อเหรอเขาต้องรู้เหรอ เขาขอดูเลย ว่ารถเราเก็บมีอะไรบ้าง ใช่ลาโบก็อาทุกปีครับ พี่โด่งก็จะขอทุกปีว่าแบบขอดูว่าพอร์ตคุณเติบโตขนาดไหนซุปเปอร์คาร์บวกไฮเปอร์ตอนนี้น่าจะประมาณ 30 คันซุปเปอร์คาร์ลิมิเต็ดบวกไฮเปอร์คาร์นะครับ ครับ เขาก็จะดูว่าพอร์ตคุณโตขนาดนี้แล้วแล้วคุณรถต่อไปออกมาจะให้ใคร เพราะตอนนี้ผมเล่นถึงขั้นมิวเซียมพีซแล้ว มิวเซียนพีซเนี่ยมันเป็นรถแบบไหน เป็นรถตัวอย่างทำมาคันเดียวโปรโตไทป์หรือพวกอัพคาร์พวกเนี้ยครับคือพวกเนี้ยจะมีคันเดียวในโลกแล้วก็พวกนี้ แล้วเราจะได้มันมาได้ยังไงเพราะในเมื่อมีเศรษฐีหลายคนก็ตาเป็นมันจ้องอยากจะได้ไง บริษัทจะพิจารณาให้ลูกค้าคนที่พิเศษจริงๆ ผมได้มาแล้วคันหนึ่งตอนนี้ เป็นแบรนด์อะไรบอกได้ไหม Lamborghini ไม่ได้ อ่า ขอเข้ามานานแล้วไม่ได้ แต่ใกล้จะได้แล้วบูก a ตี้ขอแล้วยังไม่ได้บูก a ตี้นี่ใกล้เหมือนกันแต่ว่าลาโบใกล้กว่า แต่ว่าพากันนี่ได้แล้ว Pagani พากันนี่มิสเตอร์โคริโจเขาชอบผมเพราะว่าผมรู้เรื่องรถเยอะ แล้วผมคุยกับเขาจนแบบถูกคอมากเขารับผมลูกเป็นลูกบุญธรรมเขาขอผมลูกบุญธรรมดีกว่า โอ้โหงั้นถามต่อว่ารถซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์ที่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยเราเก็บไว้ตรงไหนยังไงบ้าง คือตอนนี้เมืองไทยอ่ะพูดตรงๆว่าบางคันบางรุ่นอ่ะยังไม่พร้อมที่จะเก็บที่ไทย เช่นบูก a ตี้ยังไม่มีตัวแทน ครับ พาการนี่เนี่ยยังไม่มีตัวแทนโคนิเซกเนี่ยยังไม่มีตัวแทนลัมโบกินี่เนี่ยก็คือบางคันได้อย่างคันนี้ได้อย่างไอเทียโรเซอร์เนี่ยอาจจะว่าด้วยน้ำยาด้วยอะไรที่แบบโรงงานสเปกอะเราอาจจะยังดูแลไม่ได้ เพราะว่ามันใหม่มากสำหรับเรา ตอนนี้ผมเลยเก็บที่สิงคโปร์แล้วก็เก็บที่ยุโรปเก็บที่ดูไบ อย่างนี้ก็ดีไม่ต้องเสียภาษี 300% ด้วย ก็ดีครับแต่ว่า ใช่ไหมฮะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่เอาไปเก็บเมืองนอกเนี่ยเวลาเขาเห็นรถเราเดินผ่านเนี่ยเฮ้ยคันนี้สวยจังเลยรถไทยอ๋อโอเนอร์อ๋อไทยแลนด์แล้วก็คนพวกเนี้ยเจ้าชายเขาจะมาดูเยอะเขาแบบเฮ้ยขายเปล่าอยากได้ก็เป็นการอัพราคารถเราเราก็ต้องมีการเอารถไปประกวดเช่นคอนคอสเซอร์เอเลแกนออนไอซ์ที่เซนต์มอริสที่สวิตเซอร์แลนด์คอนคอสเซอร์เอเลแกนที่วิลล่าเดอเอสเซ่นะครับในโคโมหรือว่าจะเป็นแบบที่อเมริกานะครับผมคอนคอสเซอร์เอเลแกนก็เพเปอร์บีชอะไรอย่างเงี้ยครับผม นี่พี่ถามต่อเลยคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นนักลงทุนแล้วก็รู้เรื่องรถแบบลึกมากเลยอ่ะคุณพ่อนี่ชอบรถเหมือนเราไหม คุณพ่อชอบทุกอย่างยกเว้นรถครับแต่คุณพ่อขายรถ ใช่คุณพ่อขายรถอย่างยกตัวอย่างง่ายๆคันนี้กี่ร้อยล้าน คันนี้เสียภาษีไทยเสร็จประมาณ400ครับผม 400 ครับผม คุณพ่อรู้ไหมแต่ละคันที่ซื้อ1,000 ล้าน 400 ล้าน คุณพ่อรู้ครับ รู้ไหม สนับสนุนครับ สนับสนุนเหรอ ครับผม แล้วไอ้คันแรกที่เราซื้อแบบหลักร้อยล้านคันแรกคืออะไร คันแรกคือเซียนโรเซอร์ครับที่เป็นเจ้าฐานตรงนี้ผมขออนุญาตเล่า วันแรกที่ผมซื้อรถคันนี้โอ้ภรรยาผมโกรธมากเลย แต่โกรธหนักกว่าเพราะซื้อ3คันไปประมาณ1,100 ล้าน1,200 ล้านอ่ะเขาไปหาแม่ผมเลยบอกว่ามาม่าพี่คิดแบบบ้าไปแล้วแบบ บ้าไปแล้ว รถ1,000 กว่าล้านมาม่าก็แบบ เขาไปฟ้องเพราะว่าเนี่ยขอซื้อกระเป๋าใบละ15 ล้านพี่คิมไม่ยอมซื้อให้หรือเปล่า ซื้อแล้วครับซื้อแล้วครับแต่มาม่าก็ไม่เชื่อนะมาม่าบอกอุ้ยเธอชอบแหละเธอก็บอกว่าอะไรก็ดีหมดแหละที่เธอชอบอ่ะจริงๆอ่ะไม่น่าจะขึ้นหรอกเลยพามาม่าบินไปดูที่เมืองนอกที่เขาเก็บรถเยอะๆครับเพื่อนเก็บรถทีเป็นร้อยๆคันมาม่าก็โอเคเข้าใจถึงเชื่อ มีแต่คุณพ่อตอนนั้นอ่ะพ่อก็ไม่รู้นะว่าดีไม่ดีนะพ่อมีความรู้นะ แต่ถ้าคลิปคิดว่าดีพ่อก็มั่นใจคุณพ่อสนับสนุนคนเดียว โอเค ครับแล้วตอนหลังภรรยาตอนนี้ก็คือเข้าใจหมดแล้วครับ แฮปปี้แล้วเพราะว่าเห็นรถแต่ละคันคือราคาแบบท็อปอัพกำไรหมด เขาเองครับ ใช่ไหม แล้วก็มีเจ้าชายมาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเซียโรเซอร์ผมเปิดรับปุ่มให้เจ้าชายดูอะเจ้าชายมีรถ2,000 ล้านเจ้าชายบอกเลยบอกว่าเฮ้ยลูกผมไม่เห็นรถอย่างนี้เลยไฮเปอร์คาร์เนี่ยเราเน้นมากแต่ไฮเปอร์คาร์พี่เป็นเจ้าในโลกเนี่ยบูก a ตี้ออกมาคันเดียวผมได้คันแรกของโลกพาการนี้ออกมา2คันออกมาหลายคันแล้วครับแต่ โร ว่า นัลโดยังไม่ได้เลยนะ ใช่ครับถูกต้อง ใช่ไหม คอลเลคชันผมน่าจะเยอะกว่าเขาแต่ว่าพาการนี้อย่างเงี้ยไฮเปอร์คาร์2คันของเขาโบเบอร์เดิมหมดลาโบกินี่ไฮเปอร์แท็กคาร์เขาเบอร์1หมดเลย2คันพิเศษยังไงทำไมไฮเปอร์แท็กคาร์คนหนึ่งนิยมไฮเปอร์แท็กคาร์จูนดาวนิดเดียวรถสนามจูนดาวนิดเดียวเป็นรถถนนได้ แล้วเขามีการทำให้รถถูกกฎหมายวิ่งถนนได้ แต่รถถนนบางคันจูนอัพยังไงก็สู้วิ่งรถสนามไม่ได้มันคือสุดยอดของเทคโนโลยีครับแล้วอย่างเงี้ยคือเวลาเราซื้อรถแบบแพงมากๆดีกว่าต้องไปขับมันออกถนนไหมหรือว่าเฮ้ย
ปลอดภัยไว้ก่อนเราไปขับแต่ในแทร็กเท่านั้น หรือเก็บเลย ขับทั้งคู่ครับ ขับทั้งคู่แล้ว ต้องมีโอกาสขับมากอย่างบางคันอย่างเงี้ยอย่างพาการนี่ที่ออกไปปีเนี่ยคันเนี้ยจะขับโชว์อย่างเดียวเพราะว่าทางมิสเตอร์พาการนี่เองก็ไม่อยากให้ขับลงถนนเพราะว่าด้วยว่า อันตรายนะ ดีเทลสูงมากแล้วเราลดราคาสูงมากเพราะคันนี้ราคา 14 ล้านกว่ายูโรนี่ไม่รวมภาษีนะครับ ครับ เขาก็บอกว่าอยากให้ขับโชว์อย่างเดียว ถ้าวิ่งเยอะๆก็อาจจะไปลดระดับแบบประมาณผมจองยูโทเปียโรเซอร์ไป ถ้าเกิดรถธรรมดาน่าจะอยู่ประมาณ3 ล้านกว่ายูโรอย่างเงี้ยขับได้ โอ้โห เดี๋ยวจะพาเขามาดูว่ายูโรเปียเมืองไทยเป็นไงด้วยพี่เวจ้าเคยไปไหมยูโรเปีย ยังครับยัง ไม่เคยไปนะครับ ถ้าถามนิดนึง ไปได้ไหม ได้ยินดี ไม่พูดเลยนะ ถามนิดนึงว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์รถ ต้องสร้างครับ ใช่ไหมคิมต้องสร้างไว้ในประเทศแน่ๆ แล้วมีรถของตัวเอง อาจจะไม่แค่ ให้ พิ คน พิธภัณฑ์นะพี่เวจ้าครับผมว่าต้องมีพิพิธภัณฑ์โรงแรมสนามแข่งอยู่ในนั้นเลยผมจะทำเป็นแบบคอมเพล็กซ์เลยแล้วก็ให้เมืองนอกมาอยู่กับเรา นี่แหละเห็นไหมคนมีวิชั่นเดี๋ยวให้คุณคิมพาดูรถหน่อยดีกว่า ครับผมคันนี้โรลส์รอยซ์คันแรกนะครับโรลส์รอยซ์ดอนแลนด์สปีดนะครับผม25 คันทั่วโลกนะครับผมคันนี้คือคันสุดท้ายของโลกแน่นอนเพราะว่าดีเทลสูงที่สุด2คันนี้คันสุดท้ายของโลกหมดเลยครับเพราะว่าเขาจะผลิตพวงซ้ายก่อนนะพี่เพชรจ้า แล้วเขาผลิตพวงขวา แล้วก็คันนี้คือรถของภรรยาผมชื่อเนยนะครับก็เป็นสีเหลืองแล้วก็ดีเทลเป็นสีเหลืองรถ น่า คัน รัก นี้ มากเลยอ่ะ ถ้าตรงไหนไม่โดนแสง ครับ มันจะเป็นสีเงินซิลเวอร์ ตรงไหนโดนแสงจะออกมากายฟ้า คือนี่เทคนิคการพ่นของโรลส์รอยซ์แล้วครับ จริงๆ เมืองไทยก็พ่นได้แต่ว่าเขาเป็นคนคิดก่อนเราแค่นั้นเอง อย่างที่บอกคือสี Bonnet View Blue นะครับ ก็คือที่เพชรจ้าเคยเห็นที่เขาสมัยเราเด็กๆที่เขาจะวิ่งบนทะเลเกลือที่ยูทาห์วิ่งเร็วๆครับ วิ่งเร็ว รถญี่ปุ่นไอเซเว่นก็อะไรก็ไปวิ่งกันนะครับผมทั้งหมดก็คือว่าแลนด์สปีด3 ครั้งทำความเร็วสูงสุดบนพื้นดินก็คือว่าอันนี้ออกมาเพื่อจะเป็นการเฉลิมฉลองในอดีตที่โรลส์รอยซ์เคยทำความเร็วสูงสุดภาคพื้นดิน นะครับผมก็เลยชื่อรุ่นว่า Land Speed แดชบอร์ดก็จะเป็นลายแตกบนทะเลเกลือ แล้วข้างในจะมีแบบเหรียญกล้าหาญแล้วก็จะเย็บเป็นเหมือนเบาะนวมเพราะเขาบอกว่าเวลาเขาวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดต้องนั่งเหมือนแบบบนเก้าอี้นวมมันจะได้รู้สึกแบบเหมือนนั่งอยู่บ้านแบบจะไม่เสียวคนที่ขับนะครับผมแล้วก็ฝั่งคนขับจะมีเจาะรูเพราะเวลาเราวิ่งบนทะเลเกลือเนี่ยมันขาวหมดต้องวิ่งตามเส้นเวลาวิ่งบนทะเลเกลือเราไม่รู้ว่าเราไปทางไหนพี่จ้า แล้วอย่างนี้นี่ ครับผม ภรรยาเรานี่คือเขาเลือกเองเลยไหม สัญญาแกไว้ว่าจะซื้อโรลส์รอยซ์ดอนให้ตอนนั้นเพราะว่าตอนแต่งงานใหม่ๆแล้วแกท้องพอดีเลยไม่ได้ซื้อครับตอนนั้นจะทำเป็นวันออฟเนี่ยครับวันออฟของผมก็คือว่าเอาจากดอนธรรมดาทำเป็นวันออฟแต่ตอนนี้เราเลือกตัวท็อปสุดเลยคือฟันนอลเอชั่นของดอนเป็นเบสแล้วเราทำเป็นวันออฟเรียบร้อยครับดูจากแอโรคอลลิ่งในมีสัญลักษณ์ครอบครัวหมดนะครับ จัดเต็มมากจัด คัน แบ นี้ บ จริ ดี งๆ เทลแน่น ดี ปึ เท ก ลมันเยอะมากครับ ดีเทลแน่นปึกนะ จบคันนี้ก็คือเป็นสเปกเตอร์ทันที คันนี้จบมาที่เท่าไหร่ครับราคา 5 ล้านครับรวมภาษีแล้วนะครับผม รวมภาษีแล้วเรียบร้อย ครับผม คันต่อไปคันข้างๆดีกว่าครับคันข้างๆ คันนี้ก็ ตัว ทะเบียน ส ก็ วมาก คือเศรษฐีนี่หนึ่งสายให้ด้วยครับ เศรษฐีหนึ่ง คันนี้เป็นเศรษฐีหนึ่งครับ จริงๆอ่ะเคยมีคนเอาสถานหนึ่งมาขายผม อ่า ตอนนั้นขายผม2 ล้านหนึ่ง ของร้าน ผม หนึ่ง บอกไม่ได้ต้องเอาล้านเก้าแล้วไม่ได้ ตอนหลังวนไปหลายรอบกลับมาขายผม11 ล้าน ตอนนั้นเคยเห็นมัน2 ล้านนะพี่11 ล้านเราก็ซื้อไม่ลงอ่ะ ตอนนั้นผมเดินเล่นอยู่เจนีวารุ่นน้องผมอยู่ขนส่งทางบกเขาบอกว่าเฮ้ยมีประมูลทะเบียนนะครับรุ่นน้องผมบอกว่าผมเห็นคำว่าเศรษฐีหนึ่งอ่ะผมบอกว่าใบเนี้ยเท่าไหร่เอามาให้ได้ นี่จบไปที่เท่าไหร่ครับทะเบียนเศรษฐีหนึ่ง น่าจะ20 20 บวกลบ อยากให้คุณคิมเจาะรายละเอียดของโรลส์รอยซ์คันนี้หน่อยสิครับแฟนทอม คันนี้คือโรลส์รอยซ์แฟนทอมที่แพงที่สุดนะครับ ยกเว้นว่าคุณทำเป็นวันออฟเช่นแฟนทอมแอร์เมสอย่างเงี้ยอาจจะแพงกว่าเรา แต่ถ้าเกิดตามโปรดักชั่นไลน์คันนี้แพงสุดนะครับ อันนี้คือแฟนทอมเทมปุสมีอยู่ 20 คันในโลกครับ แล้วก็เป็นคันสุดท้ายด้วย คันสุดท้ายด้วยครับผม2 คันนี้แถวนี้เรามีคนเดียวนะครับที่เอเชียไม่มีใครมีผู้ฐานเมืองไทยมี 2 คันแค่นั้นเอง SVJ ถามโรสเตอร์สิงคโปร์คันเราคันมาเลไม่มีมาเลมีคูเป้2 คัน ตอนนี้ลำโพงนี้ผมต้องบอกพี่จ้าผมเป็นนักสะสมเบอร์ 1ของเอเชียด้วย โรงงานเขากำหนดมานะครับ ไม่ใช่ว่าเราพูดเองนะครับ อันนี้ official ชัวร์คือพี่เบจ้ามองดีๆ คันนี้ครับ ถ้าโดนไฟขาวจริงๆเลยอ่ะ มันจะเหมือนแบบหิมะปกคลุมบนรถ เพราะว่าเขาเอาแร่บูไมก้ามาบดแล้วพ่นบนรถ เหมือนเป็นผงเพชรนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็คือสีชื่อคาร์ลอสบูคาร์ลอสภาษาของกรีกนะครับภาษากรีกแล้วก็แบบว่าเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตนะครับ คันนี้มีโค้ชไลน์พี่เชจ้าดูดีมี2เส้นนะครับข้างๆล้อก็ทำเป็นเพ้นสีด้านแล้วก็ประดับเงาข้างนอก แล้วก็มีโค้ชไลน์ครอบอีกนะครับ คืออย่างที่ผมบอกคือรถคันนี้เนี่ยคือโรลส์รอยซ์ที่แพงที่สุดในไทย100 ล้านนะครับผมมีจะเป็นเชสด้วย ซึ่งคันนี้จะไม่มีนาฬิกานะครับข้างในคำว่าเทมปุสภาษาละตินแปลว่าเวลาก็คือว่าเวลาหยุดนิ่ง เพราะว่าแกลเลอรี่ของเขาจะเป็นเขาเรียกว่า process flow of time ก็คือว่าเวลาหยุดนิ่งนาฬิกาจะไม่มี แล้วก็ข้างในเปิดมาจะมี
ไอน์สไตน์เขียนไว้ว่าอดีตปัจจุบันอนาคตคือเรื่องเดียวกัน มีคนพยายามดื้อดึงที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวกันเพราะคำตอบอยู่บนหัวเราครับพาวซ่าเฮดไลเนอร์เนี่ยคือไม่ใช่ฟูตติ้งสไตล์เฮดไลนิ่งธรรมดานะครับซึ่งอันเนี้ยดาวพาวซ่าอายุมา100 ล้านปีดาวเนี่ยอยู่มา100 ล้านปีเราอยู่ได้แค่100 ปี เรามาต่อสู้กันทำสงครามจะเป็นผู้นำโลกเป็นอะไรดาวอยู่มา100 ล้านปีดาวไม่เอฟเฟกต์นะครับเพราะเราอยู่100 ปีเราก็ต้องไปแล้ว เราก็ไป ฉะนั้นไอน์สไตน์ก็คือจะบอกว่าอดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยคือเรื่องเดียวกันถ้าในประตูเราเป็นดวงดาวหมดแต่ว่ามันจะเป็นขีดยาวๆนิดนึงนะครับเหมือนในหนังอะที่ค่อยๆผ่านห่วงจักรวาลไป โอ้โห เขา แบบ อบ กว่า สตอรี่ลึกมั้มมาก คันนี้ผมซื้อที่มอเตอร์โชว์ครับ ครับ 2018 ต้องใส่สูตรมาเลย อ่า ว่าหลังรอเขาจะดูเลยแต่งตัวยังไงสัมภาษณ์ แต่เราลดเยอะแยะขนาดเนี้ยเราใส่อย่างนี้ไปซื้อไม่ได้เหรอ พูดไม่ได้พี่ วันแรก เหรอ เฟิร์สอิมเพรสชั่นไม่ได้พี่เขาไม่รู้เราเป็นใครพี่ขาสั้นของเขาแต่งเรียบร้อยเลยพี่ แวกเข้า เขาอาจจะให้เข้าแล้วเขาอาจจะแบบแบ็คดีเซลไปเลยคนนี้ไม่ต้องละผมก็เคยบอกว่าก่อนผมเกิดเนี่ยที่บ้านคุณพ่อคุณอาเคยเอาโรลส์รอยซ์มาขายที่ไทย ตอนนั้นน่าจะไม่ใช่ออฟฟิเชียลเป็นอิสระมาขาย ครับ ผมก็เลยคิดได้ก็เลยเอาโปรไฟล์ใส่เข้าไปเลย ซึ่งตรงเนี้ยน่าจะมีผลกับตรงนี้มาก ซึ่งผมเลยจะบอกว่าผมเห็นรถคันนี้ตอนนั้นนะลูกสาวยังเด็กอยู่3 ขวบก็บอกว่าป๊าเนี่ยอยากได้รถสีน้ำเงินไอวอนบลูคาร์แล้วคันนี้สีน้ำเงินแล้วผมเห็นว่าลูกสาวนั่งไปแต่งงาน แล้วคันนี้ก็คือเวลาที่ที่สุดของชีวิตที่หยุดนิ่งของผมคือคุณพ่อคุณแม่ ผมลูกและภรรยาได้อยู่ด้วยกัน ก็เลยคันนี้เลยรถครอบครัวครับพี่แล้วก็ทะเบียนเศรษฐีหนึ่งที่เก็บทำน้ำใจสอนราทอสารตอนที่เขียนว่าเศรษฐีหนึ่งยังไงต้องเอาให้ได้ก็เลยได้มาครับพี่ ก็เลยได้มาด้วย ครับ แต่ทะเบียนก็คือเหมือนกับ พาชั่นอินเวสเมนต์ ใช่ พระสมเด็จเก็บที่เมืองไทย ใช่ใช่ ทะเบียนผม ราคาขึ้น เก็บไว้200 กว่าใบครับพี่เป็นจ้า ตอนนี้เหรอ ผมน่าจะเป็นทะเบียนเยอะสุดในไทย ถ้าไม่ใช่พ่อค้านะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็เก็บแต่เบอร์หนึ่งเหรอครับ เบอร์หนึ่งครับผม เบอร์หนึ่งนะ เอ ค ก รับ พัฒน์หนึ่งก็เก็บแล้วครับเบ อ่ะ อร์หนึ่ง พาไปดูคันนี้หน่อยดีกว่า ครับผม ทำไมมา GTR T Spec อะครับ ทำไม GTR เพราะว่าต้องบอกว่า GTR เนี่ยเป็นความทรงจำตั้งแต่ เอาไว้เด็ก อนุบาลเลยครับ R อะไรครับ R32 R32 ครับ R32 พ่อขับ GTR ไปส่งที่โรงเรียน แล้วแถวนั้นที่จีบจะมีสะพานอยู่มันน่าจะเป็นสะพานคอหักมั้งครับพี่ขับขึ้นไปก็โดดเลย กระโดด พ่อบอกเฮ้ยเป็นไรเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือต้องบอกว่าตระกูลพรณภาเนี่ยเป็นตระกูลแรกของโลกที่นำนิสสันออกจากญี่ปุ่นเป็นดีลเลอร์เจ้าแรกของโลกนั่นเองนี่ความภูมิใจของเราแล้วก็ อันนี้ความรู้ใหม่ของผมเลยนะเนี่ย คือคันนี้ครับอาจเมืองนอกจะอยู่ประมาณ5 ล้านที่เพชรจ้าอาจ ค จะ รับ ไม่แพงมาเมืองไทยก็อยู่10กลาง ครับ ๆแต่ว่าด้วยความว่าเรามอเตอร์โชว์เนี่ยเราจะมีรถยุโรปเราจะไม่คอร์เนอร์ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ นะครับเพราะว่าผมก็ชอบกินอาหารญี่ปุ่นพี่เพชรจ้าชอบกินไหมครับ ชอบกินมากชอบกินมาก ครับผม อ่า ภาษาญี่ปุ่นนะครับพี่ สาวๆโอ้ได้หมดเลยเกาหลี ยุโรปได้หมด อ๋อได้หมดนะครับพี่ แต่ว่ายังงงๆไงวะเพราะว่าครอบครัวของคิมเนี่ยคือเป็น Honda ใช่ครับ ถูกไหมแต่ก็เป็นคนเอานิสสันมาเข้า นี่จะเป็นรุ่นคุณพวดกับคุณปู่ครับ อ่า ก็คือตระกูลเราคนเยอะมากครับก็คือ อ่า จะมีหลายสาย ตอนผมเด็กๆที่เพชรจ้าเคยเป็นพิธีกรมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าผมที่บางเทบางนา อ๋อโอ้โหนานมาก นานมาก ครับผม อ่า อุ้ยตอนนั้นผมยังเพิ่งเข้ามหาลัยเองผมนั่งคุยกับพี่นานเลยครับพี่ จริงเปล่า จริงครับพี่ น่าจะไม่ใช่เรื่องดีแน่เลย อ่ะ พาไปดูตรงนู้นหน่อยดีกว่านะครับ ได้ครับผม แล้วมีวิธีการดูแลยังไง มีคนที่ช่วยดูแลตลอด ดูแลครับ ใช่ ก็ตอนนี้หลักๆเลยก่อนหน้านี้ครับก็มีการจ้างคนมาดูแล ก็ไม่เวิร์ก แล้วทำยังไงอ่ะ ตอนนี้ผมดูคนที่โรงงานลัมโบไว้คนหนึ่งอาจจะเขาเกษียณแล้วอาจจะให้มาเป็นคนคุมงาน แต่ตอนนี้ครับคนที่ดูแลเนี่ยก็คือโชว์รูมของพี่นัทนะครับที่โดมเป็นคนดูแลให้หมดเลย GTR ที่พี่โดมก็ดูแลให้ เหรอคุณโดม โรลอยเนี่ยก็คือศูนย์โรลอยก็ดูแลให้ มาสเตอร์พีซครับเขาก็จะดูแลพิเศษให้ แต่ถึงเวลามันก็พังอยู่ดี เฮ้ยจริงหรือเปล่า มันก็ต้องพังอยู่ดีครับ เราเป็นเทนแนนดีไงก็ต้องพังอยู่ดี อย่างคันเนี้ยพี่โด่งก็ดูแลอย่างดีศูนย์ลัมโบดูแลดีแต่วันหนึ่งมันถึงเวลาเปลี่ยนอะไหล่มันต้องเปลี่ยนไป คันนี้อยู่กับเรานานไหมนานไหม 11 ปีครับ 11 ปี ครับเป็นซูเปอร์ลิมิเต็ดคันแรกในชีวิตผมครับซูเปอร์คาร์ลิมิเต็ดครับ ตอนนั้นเริ่มสะสมรถตอนไหนอ่ะพี่ก็ลืมถาม เริ่ม นะ สะสมตอนไหนจริงๆอ่ะ ใช่ โอกาสจริงๆอ่ะที่ได้ซื้อลิมิเต็ดเลยคือคันนี้คันแรก อ่า เพราะว่าตอนนั้นเราครบรอบ 50 ปี อ่า มันจะเซเว่น V10 V12 แล้วก็ V12 Hyper Car ครับ อันนี้คือ11 V10 Aventador 50 Anniversary และ 50 Anniversary Roadster เนี่ย ครั้งหนึ่งประเทศไทยอ่ะเคยเป็น 50 Anniversary ที่เยอะที่สุดในโลก เพราะ 200 คันเนี่ยคูเป้100 Roadster 100 มาอยู่ไทยเนี่ยผมเช็คจากทางบกนะครับขนส่งทางบกจดกันประมาณเกือบ 40 คัน มาเยอะเลยนะ ใช่ครับ แล้วก็ตอนนั้นก็มีการที่ราคาขึ้นก็มีการขายออกไปข้างนอก เสียดายครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณได้10 กว่าคันแล้ว ส่วนคันนี้เป็น11 V10 ครับ ครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นชื่อตรงกับผมจากโรงงานเลย เมื่อมีคนอยากรู้แน่เลย รถคันแรกของคิมเลยอ่ะ รถคันแรกในชีวิตผมใช่ไหมครับ ใช่ที่แบบ
หัดขับเลยหัดขับ ถ้าจริงๆเป็นรถที่บ้านก่อนนะ ป๊าเป็นคนสอนไหมป๊าเป็นคนสอนไหมหรื ไม่ อว่า ใช่ครับผม ไปเรียนเหรอ ทีม Honda Safety Driving School เป็นคนสอนได้หมดเลยครูเอ็กครูหน่องครูอะไรพวกเนี้ยครับ ครับ หลายคนท่านมาช่วยส อ๋อ อนให้ คือแบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยมาสอนเลย รถที่ เหยียบตลอดนะ รถที่เราอ๋อเหรออ๋อเพราะเป็นนักแข่งก็เลยสอนให้เหยียบตลอด ครับผม คันแรกที่เราหัดขับเลย คันแรกที่หัดขับเลยเป็น Honda Accord ครับเพราะว่าอยู่ที่นู่นนะ ขับเป็นแล้วคุณพ่อซื้อรถให้คันแรก ถ้าคันแรกที่เราเลือกจริงๆเลยครับผมเป็น BMW M3 E36 ครับผมซื้อไว้ที่อังกฤษด้วยที่ไทยด้วย อ่า คือผมชอบมาก อ่า แล้วก็ TLK 350นะครับตอนอยู่อังกฤษใช้ ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยที่ไทยเนี่ยถ้าเอาจริงๆที่ไทยใช้จริงขึ้นระดับซุปเปอร์คาร์สมัยนั้น Porsche ถือว่ายังใช่แน่นอน ตอนนั้นผมก็คือคาร่า 4S ครั้งแรก แล้วก็มาเป็น Ferrari 2 คัน เฟอร์รารี่ตัวไหนครับ จริงๆ ของที่บ้านเป็น 355 อยู่แล้วครับผม 355 แล้วก็ของผมจะเป็น 360 Spider ที่ได้เลือกเอง ทีแรกก็ไปดู Lamborghini อ่า เพราะว่าในใจแต่เด็กก็ชอบ Lamborghini อ่ะอยากได้ก็ไปดู Murcielago ตอนนั้นอ่ะเมืองไทยมันยังไม่ซัพพอร์ตเพราะหนึ่งรถแรงอากาศร้อน ครับ ช่างเรายังอ่านภาษาอังกฤษไม่ชัดเจนก็ อ่า จอดเป็นเทนแนนกัน เยอะจอดกันเยอะใช่ไหมครับ เกือบทุกคันที่เข้ามาไทยจอดยังจอดเป็นเทนแนนอยู่ อ่า คุณแม่ก็บอกว่าเฮ้ยทีมมาม่าว่าไม่ดีนะยูอยากเอนจอยรถอ่ะยูต้องซื้อรถที่มันซ่อมได้แล้วยูก็ไปซื้อ ซื้อได้นั้นก็เลยได้แบรนด์เฟอร์รารี่เพราะตอนนั้นพี่เอกก็รุ่นพี่ที่โรงเรียน แล้วก็พี่เอกก็คุณแม่พี่เอกเคยทำงานกับคุณปู่ผม ก็เลยได้เป็นเฟอร์รารี่ก่อนครับแล้วก็แต่ใจเราอ่ะไม่เคยลืม Lamborghini วันหนึ่งอ่ะกาลาโดมันออกกาลาโดสไปเดอร์ออกมาใหม่เลยตอนนั้นจริงๆตอนที่หมอนอกมันก็ออกแล้วแต่แบบก็ยังปัญหาเยอะเหมือนมูเซอร์โกเพราะว่าเจนแรกอยู่ เจเนอเรชั่น พอเจน2ปุ๊บพอเราเจอขับ 4 เจอเทคโนโลยีเยอรมันอิตาเลียนดีไซน์ก็ติดใจเลยครับไม่เคยเปลี่ยนใจเลยครับ มีคำถามจากทางบ้านครับว่าคุณคิมเนี่ยนอกจากการลงทุนกับรถเนี่ยมีลงทุนอย่างอื่นไปด้วยไหม มีลงทุนนาฬิกาครับ นาฬิกาโอ้ยผมเคยเห็นอยู่คลิปหนึ่งที่มันเป็นเหมือนกระถางมีนกอ่ะ ใช่ครับผม อั นนั้นก็คือเป็นออโตเมตอนกับพี่เบจ้า เดี๋ยวขึ้นภาพขึ้นคลิปให้หน่อย อันนั้นจะเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะที่แพงที่สุดในโลกแน่นอนในอนาคตครับเขาทำโดยฟองซัวจูโน่ฟองซัวจูโน่เนี่ยคือนักทำนาฬิกาเบอร์ 1ของโลก ครับ นะครับผม อะไรอย่างเงี้ยไอ้นาฬิกาอันนั้นน่ะตอนนี้ใช้อยู่ที่บ้านไหม อยู่ที่บ้านครับ อยู่ที่บ้านใช่ไหม ครับผม อุ๊ยเจ๋งอ่ะ อยู่ ต ที่ อน บ้านครับ ราคาเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ คนที่อยากได้อะครับ อ่า ขอซื้อแต่ผมยังไม่ขายฉะนั้นราคาเรายังไม่รู้ อ่า คือนาฬิกาอันเนี้ยเป็นชิ้นที่ 2 ที่เขาผลิตออกมา จากการคอลแลบของวันคิสแอนด์อาเปลซึ่งเป็นแบรนด์เทนสูงสุดในโลก ครับ กับฟองตัวจูโน่ซึ่งเป็นนักทำนาฬิกาเบอร์ 1ของโลกมินิรีพิเตอร์อ่ะ อ่า คือออโตเมตอนขนาดเล็กออโตเมตอนเนี่ยคือของเล่นของจักรพรรดิสมัยโบราณถ้าเมื่อก่อนใครรู้ว่ามีออโตเมตอนในบ้านจะโดนประหารชีวิต เอาหรอ แล้วเอาเขาหวังออโตเมตอนเมื่อก่อนเขาจะทำเป็นห้องดำมืดหมดนะครับแล้วก็ ครับ ให้ซื้อตั๋วเข้าไปดู อ๋อ แล้วขยับอย่างเงี้ยเขาจะถือว่าเป็นมายากลก็จะโดนพวกศาสนาเล่นงานเหมือนกันแบบว่าเฮ้ยมนต์ดำหรือเปล่าทำไมคุณทำให้พวกนี้ขยับได้ออโตเมตอนนี้คือมันถือว่าคนญี่ปุ่นก็เล่นคนทั่วโลกเล่น แล้วก็ ครับ ชิ้นแรกเนี่ยคนที่ได้ชิ้นแรกไปชิ้นเล็กกว่านี้ อืม มีราคาสูง 200-300 ล้านนะครับ ครับ เขาต้องการชิ้นนี้มาก แล้วอย่างของคุณคิมจ่ายมาเท่าไหร่ไอ้ชิ้นนั้นน่ะนก 400 กว่าล้าน 400 กว่าล้าน ครับผมทางผู้บริหารเขาหลุดออกมาว่ามีตัวนี้แล้วเขาให้ผมดูรูปทันทีผมบอกผมเอาทันทีเลยภรรยาไม่โวยวายเลยพี่ ใช่ไหม เออ ดู จริง ดู ย้อน แบบ กลับไปภรรยาไม่โวยวาย ดูเหมือนแบบได้ใช้ด้วยกันน่ะส มัน ว เป็ ย นสมบัติชั่วลูกชั่วหลาน เนอะ นาฬิกาข้อมือผมก็คุณพ่อชอบมาก เพราะว่าคุณพ่อสะสมนาฬิกา ครับ น่าจะเป็นสมัยท่านน่าจะเป็นเบอร์ต้นๆเหมือนกันส่วนนาฬิกาเนี่ยผมเก็บไว้เมืองนอกเยอะครับมี ครับ เก็บไว้เซฟที่เมืองนอกเยอะ อ่า ครับขอพี่นิดนึงนะพี่เป็นเจ้า ได้ จริงๆ ได้ อะ ได้ ผมมีเพชรด้วยผมชอบ สะสมเพชร อย่างรถอย่างเงี้ย อ่า มนุษย์สร้างรถ100% ครับ แต่เพชรเนี่ย ธรรมชาติ พะเจ้สร้าง อ่า ธรรมชาติสร้าง แต่ว่ามนุษย์เป็นผู้รังสรรค์เท่านั้น สมมติเจอเพชรเม็ดขนาดนี้สวยจริงๆครับ ขนาดนี้ครับสักประมาณนัก70 กะรัตก็ได้ เจอต้องซื้อทันทีเลยพี่มันจะไม่มีอีกแล้ว อืม 20 ปีอาจจะเจอครั้งหนึ่งหรืออาจจะไม่เจออีก หรือโชคดี10 ปีอาจจะเจออีกครั้งหนึ่งผมเห็นก็คือแบรนด์วันที่เป็นอาเปลครับเลสโตเลเจนด์ไดมอนด์ตัวใหญ่สุดนะครับ67 กะรัตคือคุณพ่อคุณแม่ผมอะสะสมจิวเวลรี่มาเยอะ ครับ ภรรยาบ้านแกทำจิวเวลรี่อยู่แล้ว อ่า ตอนนั้นอ่ะเขานัดไปดูแต่ว่าคุณภรรยาผมไม่สบายเข้าโรงพยาบาลพอดี คืออยู่ที่ดวงเลยนะพี่เพราะเป็นชิ้นเดียวในโลกไปถึงก็อีกท่านหนึ่งก็รับเลยก็เรียบร้อย เห็นปุ๊บเอาไปเลย เจ้าของเป็นคนไทยนะพี่ เพชรนี้1,024 ล้าน โอ้โห แต่เห็น1,000 ล้าน 2,000 ล้านง่ายๆเลย เอามาถึงกำไรใช่ไหมในอนาคต ชัดเจนนะพี่ เพราะว่ามันอยู่ที่สุขภาพนะ ถามเป็นเกร็ดความรู้เวลาที่คิมสะสมพวกอัญมณีเพชรอะไรพวกนี้ที่มันมีมูลค่าเยอะเนี่ย ครับผม
เราไม่ได้เก็บที่เมืองไทยใช่ไหม ต้องเก็บกระจายครับพี่เพชรจ้าก ระจายความเสี่ยง กระจายความเสี่ยงใช่ครับ อ่า อย่าเก็บผมที่เดียวกันนะพี่ อย่างที่เมืองไทยรถผมก็จอดตาย3ที่เราจอดที่เดียวไม่ได้พี่ ครับ ต้องกระจายความเสี่ยง หรือยกเว้นเราทำเป็นที่ใหญ่ๆอย่างนี้แล้วเราเก็บแล้วมีระบบ security ถูกต้อง เอาละครับวันนี้สนุกมากเลยนะครับ ได้ครั ต้อบ งขอบคุณคุณคิงบอมะพร้าวมากๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่มากเลยครับผม ค จ รับ ริงๆต้องขอขอบคุณพี่เพชรจ้าพี่เพชรจ้านัดมาหลายรอบผมอยู่เมืองนอกตลอดเลยครับพี่ เห็น ไป แล้ว หา เห็นแล้ว รถะ ไงก็ขอให้เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศชาตินะ ได้ครับพี่ขบคุณ เบอร์หนึ่ง มาก เบอร์หนึ่งโนนหนึ่งไปเลย ขอบคุณครับ เอาละครับน้องๆครับใครที่ชอบนะครับกด subscribe กดติดตามได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ